เคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับคลิปนี้50คันบนติดลมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะจานหงาครับให้ติดครับยังไงให้ติดเดี๋ยวเซโบ๊ทจะมาดึงให้นู่นรถมาลาก3 คันเลยครับนี่ดึงนิดนึงก็ขึ้นแล้วฮะนี่ก็เป็นทิศทางเลยนะครับใส่เกียร์ไฮก็ได้เกียร์เลยกันไงโอ้เพลงเหรอเดี๋ยวง่ายง่ายอยู่ตอนเมื่อคืนอันใหม่เอาที่ว่าตัดด้วยคนแล้วไอ้ก็เมื่อเช้าก็ต้องลงชีวิต500 คนตื่นเช้ามา600 คนตัวสายเราโทรมาเลยดูอีก8,000 9,000โอ้โหเรียกว่าเราต้องมีอะไรจริงใจไม่อยากถอนมือเสร็จแล้วไม่ปู้อ่ะนู่นถ้าไม่คันหนึ่งไม่ไหวก็นู่นอีก2 คันอยู่นู่นทำไมก็อีกคันหนึ่งอยู่นี่อันนี้อย่าวางกับมันเลยทำไม อันนี้คือจมนี่เมื่อเช้าจมเลยได้ไงขี่ข้างหลังได้ถึงขึ้นอ๋อเนี่ยเบาโอ้ยดังดีเรียกมาดูอาจารย์งาเบรกกันบ้างอ๋อทำไมหันตูดมาฮะโอ้มันไปง่ายเวลาขับมันจะจมดูคนแบกแต่ละคน100 กิโลขึ้นนั่น90 กิโลไม่เอานะเอาเนี่ย80 โบกเท่าไหร่ใช่รุ่นนี้บวชพร้อมกันก็มีแต่หมดข้าว3 ยุ่งเลยอ้าวเอาอีกแล้วอ้าวเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วรอบสองฮะ
อาจารย์หงา ดิ้นรวมเหรอวะโอ้เลยวางยา ฮะแม่อิดอิน ล็อกไป ฮะ เอาไม่เอาขึ้นเลยดิ เอาขึ้นเลย ทำไงเอาขึ้นได้ โกะเด้อดึงมาได้ไหม ดันยังไง อันถอยหลังอะอันไปทางนู้นได้ไหม ขาไม่พุ่งอ่ะเมื่อกี้ อุ้ยมันลุกไปเลยดิ โอ้รถใหม่ ด้านหลังได้ไหมเนี่ย เฮ้ยดันหลังไม่ได้ไม่ได้ ดันไปหลังก็ได้ ฮะ ได้ครับไม่ได้จะมาที่ไหน โอ้ยอัดลาดเลยจันหงา เดี๋ยวยิงดิ้นยิงลึกเลย ล้อหน้าหายแล้ว ล้อหน้าหาย หวา ยกผ่านอีกฮะเฮ้ยยกผ่านอีกว่ะให้มันพ้นดินน่ะ เอา เดี๋ยวดีเอาไม้มาใส่ล้อหน้าก่อน เพราะแต่เขาว่าทางไหนอย่าไปเลย เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ ดูข้างหน้าหายเลยล้อหน้า โอเคครับ ได้โซ่มาแล้ว เดี๋ยวจะทำการลาก เออสบายฮะหัวทิ่มด้วย ตายหมูครับ ตายหมู จมแค่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก หนักกว่านี้ก็โดนมาแล้วครับ ดูคันนี้ครับล้อหน้าหายเลย ฝนตกเป็นเหตุครับ เ
หาขึ้นแรงเลย อีคนขับเลยไม่เร่งแรงแค่นี้นะ เดี๋ยวโชคได้เจ้าล็อกđã ở chỗ thế mà đã ở chỗ nàyเลยนี่đấy rồi thế đã mua tròn rồi mãi chỗ là nó đã tôi tròn ở chứสบายมาตัวนี้เลยโชคได้จ้ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อข้างล่างมันมีแต่น้ำหมดเลยครับโอ้ยล้อหน้าหายครับไม่ต้องพันฮะว่าไม่ขึ้นหรอ ฮะ ว่าไม่ขึ้น เกินตะขึ้นเสียเบียร์ลังหนึ่งไหม โอ้ไม่ขึ้นเลยน่าจะขึ้นอยู่ ขึ้นไม่ต้องให้มันคุดมากหรอกยิ่งคุดมันยิ่งจมต้องให้ตะกุยมากไปแล้วนี่มาใส่ก่อนลงไม้มาใส่แล้วนะ โชคโยเชอร์ตรอมดักนี่ตอนนี้มันจมหนักมาระอันเพื่ออะไรวะcách bán cách ở bạn ơnจะคล้องรถครับยังไงจุ่ม
หึ มันต้องเอาอะไรไม้วาง ยอดนุ่มหมดได้เด้เอาไม้นั่นมาใส่อะตัวใหญ่ๆร้านหนองพาแล้วเว้ยโอเคครับนุ่นไม้แล้วไปแล้วโอ้ง่ายๆแต่ก็เกือบยากโอเคครับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ